คุณผู้ชมคะตอนนี้ดิฉันกับคุณสุรนันท์นะคะก็มาถึงที่สำนักงานของน้ำปลาแท้ตราปลาหมึกแล้วค่ะชื่อสโลแกนนี้คุ้นหูมากเลยมาอยู่กับผู้บริหารสาวสวยนะคะคุณทิติยาลิ้วมโนมนค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณทิติยาครับสวัสดีค่ะวันนี้ไม่ได้ไปเยี่ยมที่โรงงานมี2 แห่งใช่ไหมคะ2 แห่งค่ะที่สมุทรสงครามแล้วก็สมุทรปราการที่ตลาดน้อยนี่เป็นออฟฟิศแล้วมีคลังเล็กๆโกดังเล็กๆอยู่ข้างหลังค่ะก็ที่นี่รู้สึกว่ามีหลากหลายมาถึงแล้วถึงได้รู้ว่ามีหลากหลายผลิตภัณฑ์นอกจากน้ำปลาแล้วยังมีคุกกิ้งสคูลมีอะไรต่ออะไรด้วยใช่ไหมคะค่ะหลักๆเราก็คือเป็นน้ำปลาค่ะแต่ว่าเราเพิ่งมีแตกลายน้ำจิ้มเพื่อส่งออกแต่ว่าน้ำจิ้มนี่ก็เราก็ใช้แบบน้ำปลาเป็นเบสในการผลิตคุณทิติยานี่ถือเป็นรุ่นที่3ค่ะกี่ปีแล้วครับบริษัทเนี่ย60 กว่าปีแล้วค่ะ65 ปี65 ปีที่มีน้ำปลาแท้ตราปลาหมึกมาเรื่อยๆเนี่ยรู้สึกยังไงเป็นรุ่นที่3ที่ต้องมารับภาระต่อจาก2 รุ่นก็มีทั้งความแบบภูมิใจแล้วก็หนักใจเป็นในตัวอะไรที่เป็นสิ่งที่ท้าทายสิ่งท้าทายนี่คือเราจะต้องแบบทำยังไงให้กับคนรุ่นใหม่รู้จักน้ำปลาแล้วก็ทำยังไงเพื่อที่จะแบบว่าผสมผสานความเป็นแบบบริษัทที่แบบเก่าแก่ยาวนานกับแบบความแบบทันสมัยเข้ามาด้วยกันเลยทันสมัยหน่อยเพราะว่าลูกค้าก็เปลี่ยนไปใช่ฐานลูกค้าก็เปลี่ยนไปคือแบบว่าลูกค้าเก่าๆก็คงแบบว่าคือจริงๆแล้วตอนนี้ถ้าเกิดพูดง่ายๆว่าแก่ไปเลยพี่ก็เลยรู้สึกแย่ไปเลย40 กว่าเนี่ยน่าจะรู้จักใช่ค่ะใช่ไหมฮะน่าจะรู้จักกันแต่ต่ำกว่า40เนี่ยต้องเหมือนกับสร้างใหม่ต้องสร้างฐานลูกค้าใหม่เพราะว่าเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยอาจจะแบบว่าทานน้ำปลาน้อยลงแล้วก็หันไปทานพวกซีอิ๊วอะไรอย่างงี้มากขึ้นเพราะจริงๆเรานึกว่าน้ำปลาเป็นของที่ต้องอยู่คู่กับครัวของคนไทยนึกไม่ถึงประเด็นนี้อาจจะเป็นทานน้ำปลาน้อยลงก็ทานเค็มน้อยลงตามกระแสอะไรพวกนี้หรือเปล่าคะเหมือนแบบว่าลดโซเดียมลดอะไรอย่างเงี้ยเพื่อสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยคู่แข่งก็เยอะขึ้นมีแบรนด์ใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายแต่น้ำปลาแท้ตราปลาหมึกนี่ประมาณเท่าไหร่มาร์เก็ตแชร์ในประเทศก็20 กว่าเปอร์เซ็นต์20 กว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ก็เรียกว่าเยอะส่งออกก็เป็นอันดับส่งออกอันดับ1เห็นบอก50 กว่าประเทศใช่ไหมคะ70ได้70 กว่าประเทศมีคนกินน้ำปลามากขนาดนั้นเลย70 กว่าประเทศส่วนลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นพวกคนไทยลาวเขมรยวนอะไรเงี้ยที่อพยพไปอยู่ต่างประเทศที่รู้จักน้ำปลาใช่ค่ะไปอยู่ประเทศต่างๆหลายทวีปก็ต้องส่งไปหมดเลยค่ะแบรนดิ้งนี่ทำใหม่ไหมครับตอนมารับแบรนดิ้งนี่โลโก้เราก็มีการเหมือนแบบพัฒนาทีละนิดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รวมถึงแบบแพคเกจจิ้งเองเว็บไซต์อะไรต่างๆแบบพวก POP ต่างๆเราก็มีการพัฒนาไปเรื่อยๆอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าทำให้น้ำปลามันในความคิดของคุณทิติยาเนี่ยน้ำปลาเป็นของทันสมัยได้เนี่ยแนวคิดมันคืออะไรคือจริงๆแล้วอย่างที่ทราบคือน้ำปลาก็คือเป็นของคู่ครัวคนไทยอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะคือมันก็เป็นสิ่งจำเป็นแล้วมันก็ขาดไม่ได้ในแบบอาหารทุกจานแต่บางทีคนก็ take it for granted ว่ามีแล้วเขาบอกว่าไม่รู้ไม่เห็นต้องห่วงไม่เห็นต้องกินน้ำปลาแท้ตราปลาหมึกเลยน้ำปลาก็เหมือนกันหมดไหมไม่เหมือนรสชาติมันก็ไม่เหมือนเพราะคุณภาพก็ไม่เหมือนคุณภาพไม่เหมือนใช่เพราะเราก็ต้องทำอะไรรับประกันคุณภาพคือนโยบายตั้งแต่แบบเริ่มวันแรกในการแบบผลิตน้ำปลาปลาหมึกเนี่ยคือนโยบายคือเรามุ่งเน้นเรื่องคุณภาพสำคัญที่สุดเพราะเราส่งออกเป็นอันดับ1ใช่ไหมคะก็คือการส่งออกไปต่างประเทศเนี่ยคุณภาพต้องมาก่อนอยู่แล้วเพราะถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเนี่ยคือมันค่อนข้างที่จะเสียชื่อเลยใช่มันลำบากมากที่จะกอบกู้ชื่อเสียงกลับมาคุณทิติยาบอกว่าน้ำปลาแท้ตราปลาหมึกนี่เน้นที่คุณภาพทำไมถึงได้ใช้สโลแกนนี้เพราะว่าอะไรคะเวลาคุมคุณภาพนี่คุมตั้งแต่ตรงไหนมาเราคุมคุณภาพตั้งแต่การแบบรับปลามาเลยค่ะเพราะว่าเราจะมีเรือเป็นของตัวเองเรือประมงของตัวเองออกไปรับปลากลางทะเลแล้วก็จะเริ่มหมักปลาตั้งแต่อยู่ในเรือเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณภาพน้ำปลาที่ได้เนี่ยจะค่อนข้างที่จะแบบได้คุณภาพดีเพราะว่าปลาจะสดมากกลับมาถึงโรงงานก็เอามาถ่ายลงบ่อแล้วก็หมักต่ออีก18 เดือนนานค่ะกว่าจะได้แต่ละขวดตายแล้วนี่ยากเหมือนกันนะไม่ง่ายไม่รู้ว่าเอาปลาไปแช่แล้วเป็นน้ำปลาจริงๆแบบต้องใช้ทักษะและศิลป์นะคะเหมือนการทำหมักบ่มไวน์อะไรเงี้ยค่ะเหมือนกันนะคะใกล้เคียงปลาที่เลือกมาหมักนี่เลือกไหมคะว่าจะต้องเป็นปลาชนิดไหนต้องเป็นปลากระตักค่ะปลากระตักอย่างเดียวอย่างอื่นนี้ไม่มีปนเลยไม่มีปนเลยเลือกสายพันธุ์ด้วยเลือกส่วนผสมที่ไปหมักตรงนี้เป็นความลับไหมคะส่วนผสมที่ไปหมักปลา
ในการหมักเนี่ยจริงๆมันก็ใช้มันก็ใช้ปลากับเกลือเท่านั้นเอง อ๋อใช้ปลากับเกลือเท่านั้นเองไม่ได้มีอะไร ไม่ได้มีอย่างอื่นค่ะ ลองไปหมักที่บ้านเลยไม่ได้แบบนี้หรอก ลองดู จะกลิ่นกระจายเลยกลิ่นกระจาย การรักษาความสะอาดอะไรในโรงงานเป็นยังไงครับ คือ นี่ฝรั่งเขาต้องมาตรวจไหมเนี่ยเวลา ใช่เขามีมาตรวจคือเราได้แบบว่า HACCP ได้ ISO อะไรเงี้ยค่ะ ISO 9001เวอร์ชัน 2000 ก็ต้องเก็บให้ครบนะ ใช่แล้วก็ ครับ GMP อย่างเงี้ยเราทำครบหมดอยู่แล้ว แล้ว ก็คือต้องรักษาอยู่แล้วเพราะว่าพอเขามาตรวจทีมันก็ถ้าไม่ผ่านมันก็เรื่องใหญ่อะค่ะ ไม่อย่างนั้นก็ส่งออกลำบากนะคะต้องระมัด ก็ต้องมี ระวัง แบบว่าลูกค้าจากต่างประเทศเขาจะมีมาออดิตทุกปีอยู่แล้ว อ๋อ ก็ต้องให้ชัวร์ว่าของเรานี่คุมคุณภาพได้ตลอด ใช่ใช่ เห็นบอกว่าเพิ่งมารับงานเป็นช่วงประมาณ 4-5 ปีใช่ไหม ใช่ คะ เพิ่งมาทำได้ 4 ปีอะค่ะ พอเข้ามาเขาเป็นยังไงบ้างคะพนักงานเก่าๆดั้งเดิมโอ้เจ้านายใหม่อ้อมาเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องปรับตัวเยอะเหมือนกันนะคะแต่ว่าคือเดี๋ยวขอเรียกตัวเองว่าคือเอไม่ได้ดูโรงงานโดยตรงอะนะคะ คือดูฝ่ายขายและการตลาด ก็เลยคือยังไม่ได้มีโอกาสเข้าไปคลุกคลีกับคนงานเท่าไหร่นะ แต่เวลาที่ดูแค่เจ้าหน้าที่ใน แต่เราเองในฐานะ ต้อง ไปขายเนี่ยเราก็ต้องชัวร์เหมือนกันใช่ไหมเราเองก็ต้องไปตรวจเหมือนกันนี่ว่า ใช่ แน่ คือ ใจเปล่า ไปอาทิตย์ละครั้งอะไรเงี้ยเข้าโรงงานอาทิตย์ละครั้ง เพราะฉันไปเอาหน้าฉันไปขายแล้วเนี่ยเกิดสินค้าไม่ดีจริงก็ไม่ได้เหมือนกัน ใช่เราก็ต้องไปตรวจ แล้วเป็นของครอบครัวด้วย ใช่ค่ะ ไอ้ผมที่พอท่านงั้นผมถามเรื่องการตลาดนิดนึงผมยังสงสัยว่า ผมยังไม่ได้คำตอบว่าน้ำปลาเนี่ยพรีเซนต์ยังไงให้มันดูแตกต่าง เพราะว่าทุกคนก็มองว่ามันเป็นน้ำปลา มันคือน้ำปลาเหมือนกันหมดเลยใช่ไหมคะแต่ละแบรนด์มันก็มีจุดขายของเขานะ เราก็ต้องขายความเก่าของเราอะไรพวกเนี้ยเหร เรา อ ก็ขายความเก่าเราขายคุณภาพเป็นหลัก แล้วก็คือรสชาติเรา แต่ เนี่ย ใครๆก็พูดได้ไง อืม ใครๆก็พูดได้ว่าเก่าฉันก็เก่าฉันก็คุณภาพดี คือด้วยความที่น้ำปลาเราหมักนานนะคะ18 เดือน แล้วคือกลิ่นรสที่ได้เนี่ยจะค่อนข้างเข้มข้น แล้วก็พอปรุงอาหารเนี่ยมันก็จะทำให้แบบรสชาติแบบถึงรสมากอะไรเงี้ย